ดีจ้ะเลวี่นะจ๊ะเฮ้ยทุกคนอิโมจิชาเลนจ์กลับมาแล้วจ้าเย้ก็สังเกตเห็นได้จากสีเสื้อในวันนี้เนาะว่าจะเป็นธีมสีม่วงเนาะซึ่งเราคิดว่าทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้มาเนี่ยรู้กติกากันเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเผื่อใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราก็จะมาทวนกติกาอิโมจิชาเลนจ์นี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะอิโมจิชาเลนจ์เนี่ยจะเป็นการที่ให้ทุกคนส่งอิโมจิมาให้เรา3ตัวนะคะมันเป็นโจทย์การวาดรูปซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยมันเป็นธีมสีม่วงก็เลยจะเป็นอิโมจิสีม่วงนะคะผมโอเคแล้วนี่ก็คือทั้ง4โจทย์ที่เราจะมาวาดรูปในวันนี้นะจ๊ะซึ่งทุกคนรูปที่เราวาดในวันนี้จะมีความพิเศษด้วยนิดนึงเรายังไม่บอกว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูกันเองเนาะโอเคถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจ้าโอเคมาเริ่มกันที่โจทย์แรกนะคะซึ่งอิโมจิ3ตัวที่เราได้มาเนี่ยได้แก่ร่มที่มีเม็ดน้ำฝนหยดลงมาแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็นลูกแก้วเวทมนต์ดูดวงอะไรสักอย่างทำไมชื่อยาวจังแล้วก็อันที่3เนี่ยเป็นราศีตุลซึ่งราศีตุลเนี่ยมันก็คือเป็นสัญลักษณ์แบบว่าตาช่างใช่ไหมเราก็เลยว่าเป็นคนถือเหมือนเป็นตาช่างแล้วไอ้ตรงตาช่างเนี่ยทั้ง2ด้านเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบว่าฐานโค้งๆเหมือนร่มนะคะแล้วก็ตาช่างทั้ง2เนี่ยมันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เกล็ดวุ้งวิงตกลงมาคล้ายๆเหมือนน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันที่3ที่มันเป็นลูกแก้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดวาดให้มันเป็นลูกแก้วไปเลยก็จะดู obvious ไปหน่อยนึกออกปะเพราะว่าเราก็เล่นมุกนี้กับตาช่างไปแล้วเราก็เลยใช้ความโค้งของลูกแก้วเนี่ยมาเป็นหมวกให้กับตัวละครนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราใช้เอลิเมนต์ต่างๆในอีโมจิอันเนี้ยมาใส่ในภาพนี้เนาะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสำหรับการวาดอีโมจิชาเลนจ์ในครั้งนี้มีความพิเศษมากกว่าครั้งอื่นๆอาจจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วจากรูปสปีดเพนที่มันเล่นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมว่าเราดูมีความวาดจริงจังมากกว่าครั้งที่ผ่านมามากๆซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราบอกกับทุกคนมาตอนต้นคลิปไปแหละว่าครั้งนี้มันจะมีความพิเศษกว่าครั้งอื่นๆที่ผ่านมาตรงที่ว่าเราตั้งใจวาดมากๆนั่นเองนะครับผมคืออีโมจิชาเลนจ์ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราจะวาดใน iPad แล้วก็จะเน้นสไตล์ที่วาดได้ค่อนข้างเร็วนึกออกปะซึ่งอันนั้นก็คือเป็นความตั้งใจของเราเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนรูปที่มันจะต้องวาดสำหรับในคลิปว่ามันเยอะเว้ยเราก็เลยเลือกที่จะวาดในสไตล์ที่วาดง่ายๆหน่อยมันจะได้แบบว่าผลิตคลิปได้ไวนึกออกปะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ผลิตคลิปอิโมจิชาเลนจ์ออกมาค่อนข้างช้าอยู่ดีก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ละเรื่องการวาดรูปก็เรากะว่าจะใช้เวลามากที่สุดเท่าที่เราอยากจะใช้ในการครีเอทรูปวาดในแต่ละรูปสำหรับ Emoji Challenge Series ของเราเนาะซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้รูปวาดสวยๆมาใส่พอร์ตแล้วก็ลง IG ของเราด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละทุกคนอันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราเปลี่ยนมาวาดรูปจริงจังมากขึ้นสำหรับรูปวาดในซีรีส์อันนี้นะครับผมมาพูดถึงรูปวาดที่วาดอยู่ตอนนี้อีกนิดนึงหน่อยละกันพอดีไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะคะก็คือเราจะบอกว่ารูปนี้อินสไปร์เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าแถบสแกนดิเนเวียนนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเราเลือกเป็นเสื้อผ้าสไตล์ยุโรปตอนเหนือคือตอนนั้นเซิร์ชใน Pinterest เล่นๆเฉยๆแบบหาเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้มีอันไหนในใจว่าอยากจะให้น้องเขาใส่ชุดสไตล์ไหนแล้วปรากฏว่าเราไปเจอรูปหนึ่งเป็นชุดแถบสแกนดิเนเวียนแล้วแบบมันสวยมากเลยทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากวาดเราก็เลยให้น้องเขาใส่เป็นชุดสไตล์สแกนดิเนเวียนนะคะก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากประเทศไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นอินสไปร์สำหรับรูปนี้นั่นเองนะมาสำหรับโจทย์ที่2นะคะซึ่งอิโมจิที่เราได้มาเนี่ยได้แก่สวัสดีค่ะกีตาร์สวัสดีค่ะกีตาร์มาจอยด้วยสำหรับโจทย์ข้อที่2เนี่ยอิโมจิ3อันที่เราได้มาเนี่ยได้แก่มีหน้าเดวิลแถมโกรธด้วยแล้วก็มีมะเขือม่วงบวกกับอันสุดท้ายก็คือเป็นร่มแต่คราวนี้เป็นแบบพับเก็บเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหกีตาร์สำหรับรูปนี้อิโมจิที่เป็นแรงบันดาลใจหลักเลยก็คืออิโมจิหน้าเดวิลทุกคนรูปนี้เรามีคอนเซปต์อยากจะวาดให้เป็นแบบว่าเหมือนเอเลี่ยนที่มีเขาเหมือนเดวิลที่เป็นสายลับ
หรือว่าเป็นแก๊งมาเฟียหรืออะไรสักอย่างที่มันเท่ๆคูลๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบว่านางพญาทำตัวเฟียสแบบร้ายๆอะไรอย่างนี้ ไม่สามารถมีอินเนอร์อย่างนั้นได้เลยตอนพูดแต่ว่าเป็นประมาณนั้นแหละแบบเฟียสดุร้ายเพจปังอะไรอย่างนี้เป็นคุณแม่ซึ่งถ้าโพสของนางก็จะเป็นแบบว่าแบบถือร่มทำตัวแบบว่าเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยคูลๆสำหรับอิโมจิมะเขือม่วงนี่แอบเอามาใส่ในรูปนี้ยากมากเราก็เลยเอาเชฟของมะเขือม่วงเอามาเป็นทรงผมให้กับคุณแม่ละกันนะอันนี้คือท่าอะไรเอ่ยรูปนี้อาจจะเห็นแบบว่าเรามีการใช้โมเดล 3D ด้วยนะคะในคลิปสตูก็ถ้าเกิดใครที่ใช้คลิปสตูก็น่าจะรู้นะว่ามันมีโมเดล 3D ให้มาดัดโพสอะไรอย่างเงี้ยมาใช้เป็น reference ได้ซึ่งเราก็เอามาดัดโพสมาเป็น reference นิดหน่อยแหละเหมือนแบบตอนนั้นเรางงนิดหน่อยมั้งว่าจะวาดมือยังไงดีเพราะว่ามือมันแบบว่ายื่นเข้ามาใกล้กล้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็ทรงผมของคุณแม่เนี่ยตอนแรกจะให้ไว้เป็นหน้าม้าเว้ยสุดท้ายก็เปลี่ยนเพราะรู้สึกว่าลุคหน้าม้ามันจะดูแบบดูเด็กไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบว่าปัดข้างนะคะเก็บเรียบร้อยนิดนึงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสำหรับแบ็คกราวด์เนี่ยเราเอาร่มมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนเคยเห็นพวกแบบว่าคาแรคเตอร์เท่ๆที่มันมีอาวุธลอยอยู่ข้างหลังปะมันเป็นฟิลนั้นแหละแต่ว่าคุณแม่มีร่มลอยอยู่ข้างหลังไงพร้อมที่จะแบบทิ่มแทงศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือไอเดียนะครับผมแล้วก็รูปนี้เนี่ยตอนเสร็จออกมาจะมี2เวอร์ชันนะคะเป็นเวอร์ชันที่เป็นสีสดใสเหมือนตอนที่เราวาดอยู่ตอนเนี้ยกับเป็นสีที่เราแบบลด saturation ลงไปนิดนึงเพราะเรามีความรู้สึกว่าฟีลมันดูเท่ขึ้นมากกว่าเว้ยแต่แบบสีสดใสก็ยังชอบอยู่ไงก็เลยเก็บมันไว้ทั้ง2เวอร์ชันนะโอ้กีตาร์เอ้ยมาถึงโจทย์ข้อที่3เป็นแล้วนะจ๊ะซึ่งอิโมจิที่เราได้เนี่ยได้แก่เป็นอิโมจิทาเล็บลูกแก้วอีกแล้วนะแล้วก็อันที่3เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่ว่าเชฟมันคล้ายๆเหมือนดาวอะซึ่งเดี๋ยวดูต่อไปละกันว่าเราใส่ไอคอนนี้ไว้ในรูปภาพยังไงเนาะซึ่งในโจทย์ครั้งนี้เราได้เป็นทาเล็บมาใช่ไหมทุกคนเราก็เลยพยายามหาอินสไปร์มาจากที่แบบเขาทำเล็บแบบ crazy กันนะแบบเล็บยาวๆยาวมากๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นหนึ่งในอินสไปร์สำหรับรูปนี้นะคะผมและอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพใช่ไหมว่าเราว่าตัวละครไม่มีผมเพราะว่าเราได้ลูกแก้วมาไงเราก็เลยให้ตัวละครหัวโล้นเลยละกันสำหรับรูปนี้ตอนที่เราหาเหมือนแบบแรงบันดาลใจอะในการวาดรูปนี้ใช่ปะเราไปเจอภาพนี้ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอินสไปร์เลยสำหรับรูปนี้นะเราอยากจะได้โทนสีประมาณนี้มากซึ่งอย่างที่เห็นว่าในภาพนี้สีมันเยอะมากทุกคนมีทั้งสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้รูปเนี้ยมีความสีสันสดใสเหมือนในภาพถ่ายอันนี้นะครับผมซึ่งตอนแรกอะเรากะจะให้ตัวละครผิวแบบผิวสีน้ำตาลเลยแหละคล้ายๆภาพ reference ที่เราเซิร์ชมาใช่ปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆเว้ยจนเรามาลงตัวกับสีผิวสีฟ้างงปะเราก็งงเหมือนกันเรารู้สึกว่าพาเลตสีมันดูฟังกี้ดีแล้วก็แบบเน้นให้สีหลักเป็นสีชมพูกับฟ้านะครับผมแล้วก็แทรกสีอื่นเข้าไปซึ่งต้องบอกว่ารูปนี้เนี่ยวาดไม่นานนะแต่ว่าตอนลงสีนี้ก็คือเปลี่ยนสีบ่อยเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่ามันไม่ถูกใจสักทีแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ทำออกมา2เวอร์ชันด้วยนะคะเป็นเวอร์ชันที่สีฟังกี้แบบนี้แล้วก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นสีแบบโทนแนวดำชมพูแล้วก็ไอคอนอันสุดท้ายที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนรูปดาวนี้ใช่ปะเราก็มาใส่ให้มันเป็นแบบลายบนเสื้อของนางเล็กน้อยแทรกเข้าไปนะคะผมรวมถึงว่าไอคอนดาวนี้มันก็คล้ายๆแบบสไปเดอร์เว็บด้วยอะไรเงี้ยทุกคนพอมองภาพออกไหมคล้ายไหมไม่คล้ายหรอคล้ายออกแต่นั่นแหละอันนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นธีมไปโดยปริยายนะซึ่งเอาจริงๆก็เหมือนแบบแอบโกงไงก็ไม่รู้อะแบบว่ายังกาได้อิโมจิ
แมงมุมมาซะงั้นนะคะผมแต่ว่าไม่ใช่แต่ก็นั่นแหละถือว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะคะผมมาถึงโจทย์ที่4แล้วเป็นโจทย์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะซึ่งอีโมจิที่ได้นั้นได้แก่ตัว DNA นะคะผมยินหยางแล้วก็ราศีมังกรนะครับซึ่งก็ไปเซิร์ชมาราศีมังกรมันก็ไม่เชิงจะเป็นมังกรเท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นส่วนหัวเป็นแพะแล้วก็มีหางเป็นปลาป่ะสำหรับรูปนี้นี่ขอสารภาพตามตรงว่าจริงๆเป็นรูปแรกที่วาด แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราวาดผู้ชายไงปกติทุกคนจะไม่ค่อยเห็นเราวาดผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็เลยแบบว่าเก็บของดีเอาไว้ตอนท้ายอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะคะผม รูปนี้ด้วยความที่ว่าจริงๆเป็นรูปแรกที่วาดใช่ไหมทุกคนตอนนั้นเราก็ยังมีความลังเลว่าจะวาดรูปสไตล์ไหนดีแบบว่าลงสีทับเส้นดีไหมหรือว่าเป็นสไตล์ตัดเส้นแนวอนิเมะไปดีอะไรอย่างเงี้ยแรกๆมันก็เลยมีช่วงหนึ่งที่เราเหมือนจะเอ็กซ์เพร์เมนต์ที่จะตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็เลยเลือกเป็นทางสายกลางนะครับผมกึ่งแบบว่าตัดเส้นนิดหน่อยบวกกับทับเส้นด้วยอะไรแบบนี้สำหรับตัวละครผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ให้เขามีเข่าแพะแน่นอนนะคะก็มาจากอีโมจิราศีมังกรใช่ไหมแล้วก็สีผมของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบทูโทนคล้ายๆคุเอล่านิดนึงซึ่งอันนี้ก็มาจากหยินหยางด้วยก็จริงๆมันไม่ใช่แค่สีผมหรอกมันก็เป็นทั้งโทนสีของภาพนี้ด้วยแหละที่มันเป็นแบบว่าแนวสไตล์ขาวดำนิดๆใช่ไหมซึ่งโทนสีนี้มันก็มีอินสไปร์มาจากไอคอนหยินหยางนั่นเองเฮ้ยทำหัวใจทำไม งงต่อมาเรื่องของไอคอน DNA เนี่ยอันนี้เราแทรกเข้าไปนะเป็นแบบว่าส่วนเล็กน้อยที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นกันคือเราเอามาเป็นแบบว่าโซ่ที่มันเป็นแบบว่าคล้องตรงแว่นตาของตัวละครเนี้ยให้มันเป็นเกลียวคล้ายๆ DNA ประมาณนั้นแล้วก็รวมถึงลายเสื้อผ้าตรงเนี้ยด้วยนะคะผมก็เป็นลายไขว้กันคล้ายๆ DNA นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะผมสำหรับชุดที่ตัวละครตัวนี้ใส่เนี่ยเรามีอินสไปร์มาจากชุดจีนโบราณอะไรอย่างนี้ก็ชุดก็จะดูมีความเป็นจีนนิดนึงอะไรอย่างนี้สำหรับแบ็คกราวด์ข้างหลังรวมถึงแบบพวกลายบนเสื้อผ้าของพี่คนนี้ใช่ปะเราก็ไม่มีอะไรมากลองแบบไปเซิร์ชหาแบบChinese wall pattern อะไรอย่างเงี้ยแบบลวดลายแพทเทิร์นจีนอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ซึ่งเราไปเจอรูปก้อนเมฆแบบนี้มาทุกคนแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ดูเข้ากันดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาใช้เป็นลวดลายทั้งในแบ็คกราวด์แล้วก็บนเสื้อของตัวละครนะคะ โอเคแล้วนี่ก็คือทั้งหมด4รูปที่เราวาดไปในวันนี้นะจ๊ะเย้โอ้ my gosh แต่ละรูปก็คือออกมาแบบถูกใจเรามากๆนะคะถึงเราจะบอกว่าเราแอบลำเอียงชอบรูปสุดท้ายมากที่สุดอะแล้วก็ค่อนข้างชอบทุกรูปนะคือมันก็ต้องชอบป้าเพราะว่าเราก็ทุ่มเทกับแต่ละรูปค่อนข้างเยอะอยู่นะเอาจริงต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้แบบ fully render แต่ละรูปให้มีดีเทลละเอียดยิบกริบอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เก็บงานขนาดนั้นแต่ว่าก็เก็บงานในระดับหนึ่งอะให้มันดูสวยงามน่าโชว์ให้กับทุกคนดูนั่นเองนะจ๊ะอย่างที่บอกว่าชอบรูปไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะค่อนข้างเชิญชวนให้ทุกคนเมนนะเพราะว่าเราก็อยากเห็นความเห็นทุกคนต่อรูปของเราไงว่าแต่ละรูปเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้โอเคก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับอิโมจิชาเลนจ์สีม่วงครั้งต่อไปเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าจะเลือกระหว่างสีส้มหรือแดงเว้ย
ยังไงเดี๋ยวเราจะทำโพสต์ไว้ที่ YouTube Community แล้วกันแล้วก็ให้ทุกคนช่วยเลือกเนาะว่าจะสีส้มหรือสีแดงดีนะครับผมโอเคยังไงก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะจ๊ะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราไปเล่าลาก่อนซ่อนกินบ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ